สวัสดีครับทุกคนแฟมสเปซรีวิววันนี้นะครับผมมีคีย์บอร์ดอีกตัวที่น่าสนใจมากๆมานำเสนอให้ทุกคนได้ดูกันนะครับเชื่อว่าหลายๆคนที่กำลังมองหาคีย์บอร์ดเกมมิ่งกึ่งคีย์บอร์ดคัสตอมเนี่ยผมบอกเลยตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนวันนี้ผมมากับตัวไหนนะครับผมมากับ Fantech MagFit 67 Mechanical Keyboard นี่คือชื่อของเขาเป็นคีย์บอร์ด 65% Form Factor นะครับผมขนาดเล็กมากๆแล้วผมบอกเลยนะครับว่าการใช้งานของคีย์บอร์ดตัวนี้ใช้งานได้หลาย Connect มากๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Bluetooth Wireless หรือว่าจะเป็นระบบสายแค่นั้นยังไม่พอนะครับรูปแบบวัสดุของเขาผมบอกเลยว่าจัดเต็มจริงๆใครกำลังมองหารูปแบบคีย์บอร์ดคัสตอมวันนี้พลาดไม่ได้เลยนะครับเพราะ swap ได้แบบจัดเต็มมากๆเป็นลักษณะยังไงบ้างเราไปชมรายละเอียดกันนะครับเริ่มจากรายละเอียดส่วนแรกนะครับชัดเจนมากๆเลยตัวนี้คีย์บอร์ดเป็นรูปแบบ 65% นะครับ Form Factor ที่สำคัญตัวคีย์บอร์ด Hot Swap ได้ด้วยมี 5 พินด้วยกันนะครับแล้ว3โหมด Connect ในการใช้งานไม่ว่าจะเป็น Wireless Bluetooth หรือว่าแบบสายครบครันมากๆตัวสวิตช์มี2แบบในท้องตลาดนะครับคือ White Switch และ Yellow Switch มีวางขายในท้องตลาด2สีด้วยกันสำหรับตัวคีย์บอร์ดคือสีขาวและสีดำเลือกได้ตามใจชอบเลยนะครับสุดท้ายก็เจ็ตวิลล่าระบุชัดเจนเลยนะครับรับประกันถึง2ปีเสียเปลี่ยนตัวใหม่ให้แบบฟรีๆไม่มีซ่อมเลยนะครับนี่คือสโลแกนของเขานะฮะเรามาคุยถึงเรื่องสเปคกันบ้างนะครับสเปคการใช้งานของเขาส่วนที่เตะตาอย่างแรกเลยนะครับตัวสวิตช์เป็นของ Kel Switch Gatlon ตัวนี้ผมบอกเลยนะครับว่าเป็นสวิตช์ที่ทนทานมากๆไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับคือทนทานสุดๆสามารถใช้งานได้ถึง60ล้านครั้งเลยทีเดียวนะครับสำหรับคีย์บอร์ดตัวนี้บวกกับรูปแบบการใช้งานสามารถใช้งานได้ถึง3 Connection อย่างที่ผมบอกไปข้างต้นนะครับใช้งานได้ทั้ง Bluetooth Wireless แล้วก็ในส่วนของสายนะครับถัดลงมานะครับแบตเตอรี่ในการใช้งานของเขาอยู่ที่ 4,000 มิลลิแอมป์เลยทีเดียวนะครับใช้งานได้ถึง240ชั่วโมงแล้วถ้าเปิดไฟสามารถใช้งานได้อยู่ที่70ชั่วโมงนะครับและที่ขาดไม่ได้สุดท้ายเลยนะครับคือในส่วนของน้ำหนักตัวนี้อยู่ที่764กรัมเป็นคีย์บอร์ด 65% หรือ 65% ที่น้ำหนักเยอะพอสมควรนะครับอันนี้ย้ำไว้ก่อนแต่หนักเพราะอะไรเดี๋ยวเราไปคุยในรายละเอียดกันนะครับสิ่งที่เขามีมาให้มีอะไรบ้างนะครับนั่นก็คือคู่มือการใช้งานมีเป็นรูปแบบภาษาไทยรองรับด้วยนะครับสำหรับใครจะเปิดอ่านตัวนี้คู่มือค่อนข้างมีความละเอียดพอสมควรเลยนะฮะต่อมาจะมีตัวรับสัญญาณ USB ที่เขามีมาให้เก็บไว้ให้ดีด้วยนะครับเพราะตัวคีย์บอร์ดไม่มีที่ใส่ให้อันนี้ย้ำไว้ก่อนตั้งแต่ต้นเลยนะครับขาดไม่ได้นะครับตัวนี้สำคัญมากคือตัวดึงสวิตช์และตัวดึงคีย์แคปผมบอกเลยบางตัวไม่มีมาให้แต่คีย์บอร์ดตัวนี้มีมาให้นะครับถือว่ายอดเยี่ยมมากๆสำหรับ Fantech ทำมาดีมากๆถัดมาคือสาย Type C USB และที่ขาดไม่ได้เลยนะครับคือคีย์แคปพิเศษสำหรับ Mac OS สเปคอย่างเดียวยังไม่พอตัวนี้บอกเลยสิ่งที่เขามีมาให้ผมบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับตัวดึงสวิตช์บวกกับตัวดึงคีย์แคปบวกกับคีย์แคปอีกแค่นั้นไม่พอเดี๋ยวเราไปดูหน้าตากันดีกว่านะครับว่าหน้าตาของเขาจะเป็นยังไงวัสดุจะเป็นยังไงจะออกแบบออกมาได้ตรงใจทุกคนไหมแต่ผมบอกตามตรงเลยนะครับว่าหน้าตาเขาค่อนข้างถูกใจผมพอสมควรเลยนะครับออกแบบมาพื้นๆแต่ด้วยดีไซน์การออกแบบที่เป็นแบบคัสตอมเนี่ยถูกใจแน่นอนลองไปชมกันว่าจะเป็นยังไงนะครับรูปแบบคีย์บอร์ดเป็นคีย์บอร์ดคัสตอม Hot Swap เปลี่ยนสวิตช์ได้ 100% นะครับรูปแบบหน้าตาออกแบบมาเป็นกึ่งคีย์บอร์ดเกมมิ่งและกึ่งคีย์บอร์ดคัสตอมผมบอกเลยนะครับว่ากึ่งจริงๆเพราะรูปแบบการใช้งานของเขาเนี่ยนะครับคัสตอมได้ด้วยแล้วก็รูปแบบไฟของเขาเป็นเกมมิ่งจ๋ามากๆเดี๋ยวเราค่อยไปเจาะรายละเอียดกันว่าจะเป็นยังไงสำคัญนะครับเรื่องการ Connect ในราคานี้คุ้มยิ่งกว่าคุ้มนะฮะเพราะสามารถ Connect ได้ถึง3โหมดด้วยกันนั่นก็คือโหมด Wireless Bluetooth แล้วก็ระบบสายคีย์บอร์ดออกแบบมาเป็นรูปแบบ 65% Form Factor นะครับขนาดเล็กมากๆเหมาะสำหรับผู้ที่มีพื้นที่ใช้สอยจำกัดหรืออยากจะจัดเซตตรีมขาวหรือว่าตรีมดำนะครับสำหรับอีกสีหนึ่งที่มีมาให้ก็ถือว่าเข้าท่าพอสมควรนะครับลองจัดเซตกันดูส่วนของไฟเป็นรูปแบบ soft facing นะครับไฟวิ่งวนผ่านตัวแผงวงจรด้านในแถบด้านล่างไม่ได้วิ่งผ่านตัวสวิตช์นะครับและปรับสีไฟได้จัดเต็มพอสมควรค่อยไปเจาะรายละเอียดในส่วนของไฟกันอีกทีนึงรายละเอียดคีย์แคปจะเป็นรูปแบบ Cherry Profile อีกทั้งคีย์แคปนะครับจะเป็นตัวอักษรสากลทั้งหมดพร้อมเทคโนโลยี Dye Sub PBT นะครับที่ยิงหมึกซึมเข้าตัวคีย์แคปโดยตรงข้อดีคือเมื่อเราสัมผัสแล้วนะครับจะไม่รู้สึกถึงความรอยของตัวอักษรเลยนะครับเหมือนคีย์บอร์ดที่เป็นแบบเลเซอร์ทั่วไปทำให้สัมผัสในการใช้งานของเราเสถียรมากยิ่งขึ้นยิ่งไปกว่านั้นตัวอักษรจะไม่จางง่ายๆนะครับทำให้เราใช้งานตัวคีย์แคปได้ยาวนานมากยิ่งขึ้นส่วนนี้ถือว่าเป็นข้อดีมากๆสำหรับตัวคีย์บอร์ดนะครับขวามือบนจะมีหนอบ Volume Control นะครับในการ Control ให้ด้วยทำให้ใช้งานได้สะดวกยิ่งขึ้นพร้อมทั้งเพิ่มเอกลักษณ์ให้ตัวคีย์บอร์ดอีกด้วยนะฮะอีกทั้งตัวนี้ยังมีไฟสัญญาณในแถบขวามือบอกสถานะปัจจุบันในตัวคีย์บอร์ดนะครับค่อยไปชมกันในส่วนของไฟกันอีกทีนึงว่าจะเป็นลักษณะยังไงนะฮะด้านหลังสามารถปรับระดับได้ถึง2ระดับพร้อมกันลื่นให้ถึง5จุดไม่มีลื่นแน่นอนขาดไม่ได้
กนะครับคือปุ่มเปิดปิด off on ส่วนนี้จะเปิดปิดการใช้งานได้เมื่อจะใช้งานระบบ wireless หรือว่า bluetooth นะครับแต่ไม่มีความเกี่ยวข้องกับระบบสายถ้าจะใช้งานสายสามารถเสียบแล้วใช้งานได้เลยนะฮะเพราะในส่วนของด้านหน้าจะมีช่องสำหรับเสียบ USB Type C มาให้เพื่อเสียบและใช้งานระบบสายโดยตรงแถมยังมีโลโก้ MagFit 67 มาให้ด้วยนะครับดูดีสุดๆเลยนะฮะนี่แค่ดีไซน์นะครับรูปแบบวัสดุของเขาเป็นยังไงบ้างตัวนี้ออกแบบมาเป็นรูปแบบ ABS พลาสติกนะครับมีความแข็งแรงทนทานอย่างแน่นอนแต่เดี๋ยวก่อนนะครับทำไมเป็นพลาสติกแต่น้ำหนักเยอะพอสมควรเลยถึง764 กรัมเลยทีเดียวเพราะด้วยตัวคีย์บอร์ดนะครับมีแบตเตอรี่ในตัวมากถึง 4,000 มิลลิแอมป์เลยทีเดียวนะครับเพื่อใช้งานกับระบบไวเลสและบลูทูธทำให้มีน้ำหนักมากยิ่งขึ้นนั่นเองแผงด้านในจะมี Absorbing Foam ช่วยให้การกดดูมีความนุ่มและจัดการซับเสียงสวิตช์ได้ดีพอสมควรนะครับทำให้ฟีลลิ่งในการกดรู้สึกถึงความเสถียรมากๆตัวหนอบจะเป็นวัสดุอลูมิเนียมไม่ต้องกลัวนะครับสำหรับเรื่องสนิมใช้งานได้ยาวๆอย่างแน่นอนอันนี้ผมรับประกันได้เลยนะครับจุดสำคัญสวิตช์เป็นของ Kel Switch นะครับสำหรับ MagFit 67 นะฮะมีขายถึง2แบบด้วยกันคือไว้สวิตช์ที่มีเสียงอรรถรสในการคลิกนะครับแต่ว่า Yellow Switch อีกแบบหนึ่งนะครับจะเป็นเสียงเงียบแบบหรูหราเลือกใช้ได้ตามใจชอบเลยนะฮะที่สำคัญตัวคีย์บอร์ด Hot Swap ได้ด้วยมี5พินด้วยกันนะครับคุณภาพเหลือล้นแน่นอนสำหรับแบรนด์นี้สำหรับ Kel Switch เพราะเขาขึ้นชื่อเรื่องความทนทานสุดๆนะครับเพราะคีย์บอร์ดตัวนี้ก็สามารถกดได้ถึง60ล้านครั้งด้วยกันถือว่าเยอะมากๆนะครับใช้กันจนลืมเลยทีเดียวส่วนของ Stabilizer ตัวนี้เป็นแพลตเมาส์นะครับไม่มีเหล็กกั้นค้ำด้านบนให้รู้สึกว่ารำคาญสามารถลูปเพิ่มเติมได้อีกแต่เพิ่มเติมนะครับทางแบรนด์เขาบอกมาว่าตัวนี้ P-Root Stabilizer มาให้แล้วนะครับหนึบและแน่นไม่ต้องปรับแต่งให้เสียเวลานะครับเพราะ feeling มาตั้งแต่แกะกล่องแล้วสำหรับตัวนี้เรามาส่วนที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งแล้วนะครับนั่นก็คือส่วนของการฟังเสียงคีย์บอร์ดนะครับตัวคีย์บอร์ดในท้องตลาดมี2แบบอย่างที่ผมบอกนะครับคือ Yellow Switch แล้วก็ White Switch ตัว White Switch จะมีเสียงที่ค่อนข้างมีเอกลักษณ์เพราะมีเสียงคลิกนะครับแต่ว่าตัว Yellow Switch จะเป็นเสียงเงียบฉะนั้นวันนี้ผมจะให้ทุกคนฟังเสียงนะครับก็คือเสียง White Switch ว่าเสียงจะเป็นลักษณะยังไงจะตอบโจทย์กับทุกคนไหมลองไปฟังกันนะครับรูปแบบการ Connect ก็สำคัญไม่แพ้กันนะครับไม่ว่าจะเป็นการ Connect ระบบ Bluetooth ระบบ Wireless หรือว่าระบบสายผมจะสาธิตวิธีการเชื่อมต่อทั้งหมดให้ทุกคนได้ชมกันวิธีการเชื่อมต่อทั้ง3แบบมีความแตกต่างกันมากๆและการใช้งานค่อนข้างมีความซับซ้อนระดับหนึ่งฉะนั้นทุกคนดูให้จบกันด้วยจะเป็นยังไงลองไปชมกันนะครับการเชื่อมต่อของคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับมีทั้งหมด3รูปแบบในการ Connect คือแบบสาย Wireless และ Bluetooth ซึ่งมีวิธีใช้งานที่แตกต่างกันจะมีสัญญาณไฟบอกที่ฝั่งขวาที่สัญลักษณ์ BT สำคัญมากนะครับถ้าเกิดใช้งาน Bluetooth และ Wireless อย่าลืมเปิดปุ่ม Off On ด้านหลังนะครับไม่งั้นจะไม่สามารถใช้งานได้นะฮะการกดและใช้งาน Bluetooth ใช้งานได้ถึง3อุปกรณ์ในเวลาเดียวกันนะครับโดยการกดไปที่ฟังก์ชันบวกตัว Q W หรือ E นะครับแบ่งอุปกรณ์นะครับเป็น3อุปกรณ์ด้วยกันใช้งานได้พร้อมกันเลยนะครับและสามารถใช้งานกับสมาร์ทโฟนได้อีกด้วยการกดและใช้งาน Wireless นะครับกดไปที่ฟังก์ชันบวกปุ่ม R อย่าลืมเสียบ Receiver กันด้วยนะครับไม่งั้นจะไม่สามารถใช้งานได้สำคัญเก็บไว้ให้ดีเพราะคีย์บอร์ดตัวนี้ไม่มีที่เก็บให้นะครับไม่งั้นจะไม่สามารถใช้งานได้การกดและใช้งานรูปแบบสายกดไปที่ฟังก์ชันบวก T นะครับสามารถเชื่อมต่อได้เลยโดยเสียบสาย Type C ที่มีมาให้ในตัวกล่องแต่ถ้าเกิดต้องการเปลี่ยนไปใช้รูปแบบของ Type C แบบคัสตอมก็สามารถเปลี่ยนไปใช้งานได้เช่นเดียวกันเลือกได้ตามความพอใจของตัวเองขอแค่เป็น Type C ก็พอนะฮะและถ้าทุกคนสังเกตดีๆปุ่มฟังก์ชันการเชื่อมต่อค่อนข้างอยู่ติดกันพอสมควรนะครับการเลือกใช้จากที่เทสเนี่ยนะครับถือว่าสะดวกมากๆในการใช้งานเพราะเรียงกัน5ปุ่มติดกันเลยนะครับสะดวกมากๆแค่นี้ยังไม่พอนะครับทุกคนถึงส่วนที่สำคัญที่สุดแล้วนั่นก็คือส่วนของฟังก์ชันและมัลติมีเดียตรงนี้นะครับค่อนข้างมีเอกลักษณ์มากๆและรูปแบบคีย์บอร์ดอย่างที่ผมบอกไปข้างต้นนะครับว่าคีย์บอร์ดตัวนี้ออกแบบมาเป็นรูปแบบ
Gaming บวกกับ Custom Keyboard นะครับมาผสมกันกลายเป็นรูปแบบของ MagFit 67 ทำให้ตัวคีย์บอร์ดมีเอกลักษณ์มากๆฟังก์ชันการใช้งานจะเป็นยังไงบ้างค่อนข้างละเอียดเลยทีเดียวลองไปฟังกันนะครับรูปแบบไฟล์และมัลติมีเดียส่วนนี้จริงๆสามารถเปิดอ่านในคู่มือการใช้งานได้มีวิธีการบอกนะครับแต่ในกรณีที่เราจำไม่ได้ทั้งหมดสามารถดูคลิปนี้ให้จบก็สามารถใช้งานได้เช่นเดียวกันเพราะบางฟังก์ชันก็ไม่มีบอกในคู่มือนะครับมัลติมีเดียในการควบคุมสามารถควบคุมอะไรได้บ้างส่วนแรกจะเป็นจุดเด่นเลยคือ knob นะฮะเป็นการใช้งาน volume control และ off on volume ได้สำหรับใครจะไปปรับเปลี่ยนในตัวโปรแกรมสามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับตรง knob สามารถตั้งค่าได้อันนี้ยอดเยี่ยมมากๆต่อมาคือ F1 และ F2 นะครับจะเป็นฟังก์ชันหลักกด play กด pause ส่วนนี้สามารถควบคุมผ่านโปรแกรมได้เช่นเดียวกันอยากจะได้แบบไหนก็สามารถตั้งค่ามัลติมีเดียได้ต่อมาคือกลุ่ม print screen และ END home นะครับตรงนี้จะเป็นค่าพื้นฐานนะครับรายละเอียดที่ผมทดสอบอยู่นะครับปุ่มจะเป็นไปตามที่ทุกคนเห็นในหน้าจอตรงนี้เลยนะฮะหรือใครอยากจะซื้อสติกเกอร์มาติดเพื่อให้จำได้สามารถทำได้เช่นเดียวกันแต่ถ้าแนะนำให้คีย์บอร์ดเป็นแบบนี้ผมว่าสวยงามกว่านะครับฟังก์ชันเสริมนะครับปุ่ม Windows Lock มีมาให้ด้วยนะครับพร้อมไฟสัญญาณเมื่อกดแล้วจะมีไฟสีขาวบอกสเตตัสด้วยนะครับว่าปุ่มนี้มีการใช้งานอยู่ไหมยอดเยี่ยมมากๆถัดมาที่สำคัญเลยส่วนนี้นะครับคือโหมดไฟมีอะไรยังไงบ้างเรามาเจาะรายละเอียดกันฟังก์ชันบวก backslash นะครับคือการกดเปลี่ยนโหมดใช้งานที่มีถึง19โหมดเลยสำหรับคีย์บอร์ดตัวนี้เลือกได้ตามใจชอบและสามารถควบคุมเพิ่มเติมได้ผ่านตัวโปรแกรมอีกด้วยฟังก์ชันบวก P นะฮะเป็นการปรับเปลี่ยนสีไฟเพื่อใช้งานตามความต้องการของเราฟังก์ชันบวกวงเล็บเปิดวงเล็บปิดจะเป็นการเพิ่มลดระดับความสว่างนะครับปรับได้สูงสุดถึง4ระดับด้วยกันถัดมาจะเป็นปุ่มฟังก์ชันบวกปุ่มขั้นและคอมมานะครับจะเป็นการควบคุมความเร็วของโหมดไฟใช้ได้เฉพาะบางโหมดเท่านั้นอันนี้ย้ำไว้ก่อนนะครับสุดท้ายคือปุ่มฟังก์ชัน backspace นะฮะคือการกด off on สำหรับโหมดไฟส่วนนี้สามารถใช้งานได้ตามความสะดวกได้เลยนะครับเพียงเท่านี้ยังไม่พอนะครับทุกคนต่อไปคือส่วนที่สำคัญมากๆคือส่วนของตัวโปรแกรมสำคัญยังไงเดี๋ยวผมจะเจาะรายละเอียดให้ทุกคนได้ชมกันที่สำคัญตัวโปรแกรมเนี่ยนะครับก็สามารถเพิ่มศักยภาพของตัวคีย์บอร์ดได้อีกด้วยจะเป็นยังไงบ้างลองไปชมกันนะฮะสำหรับใครอยากโหลดตัวโปรแกรมเพื่อใช้งานแบบจัดเต็มนะครับสามารถไปโหลดเพื่อใช้งานกันได้ที่เว็บ fantechworld.com เลยนะฮะตัวโปรแกรมจะแบ่งออกเป็น4ส่วนใหญ่ๆนะครับในการควบคุมคือ main writing macro และ support นะฮะส่วนแรกคือส่วนของ main นะครับจะเป็นการแมปปุ่มคีย์บอร์ดได้อย่างเต็มที่ 100% เลยสำหรับใครนะครับอยากจะ control ปุ่มตามใจเราสามารถทำได้ทั้งระบบมัลติมีเดียเมาส์หรือว่ามาโครเลือกโหมดมาใส่ปุ่มได้นะครับถือว่ายอดเยี่ยมมากๆส่วนของ writing คือการปรับไฟของตัวคีย์บอร์ดนะครับการตั้งค่าส่วนนี้สามารถควบคุมโมเดลการใช้งานได้ถึง19โมเดลด้วยกันแต่ละโมเดลก็มีความแตกต่างกันออกไปนะครับสามารถควบคุมไฟได้ทั้งรูปแบบสปีดและ writing ความสว่างถือว่าละเอียดมากๆถัดมาขาดไม่ได้เลยนะครับเพิ่มความสะดวกมากๆคือในส่วนของมาโครเป็นการควบคุมใช้งานเพื่อเพิ่มความสะดวกทั้งเล่นเกมทำงานหรือแม้กระทั่งการคีย์ข้อมูลสำหรับบริษัทส่วนนี้ตอบโจทย์แน่นอนผมบอกเลยลองไปใช้งานกันได้นะครับปรับใช้กันได้เต็มที่นะฮะและส่วนสุดท้าย Support คือการจัดการระบบอัปเดตและอัปเกรดเฟิร์มแวร์ทั้งหมดนะครับส่วนนี้ถือว่าดีมากๆเพราะถ้าทางแบรนด์อัปเดตอะไรมาเราก็สามารถ install และใช้งานได้เลยสะดวกมากๆนะครับสุดท้ายขาดไม่ได้เลยนะครับคือปุ่ม Reset ระบบค่าเป็นค่าโรงงานนะครับถ้าตั้งค่าอะไรผิดพลาดสามารถกดตรงนี้แก้ปัญหาได้แน่นอนลองปรับใช้งานกันดูนะครับสำหรับตัวโปรแกรมนะฮะที่สำคัญคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ 2,990 เป็นราคาปัจจุบันนะครับถ้าเทียบกับคีย์บอร์ดทั่วไปที่อยู่ในท้องตลาดผมบอกเลยคีย์บอร์ดคัสตอมตัวนี้ที่เป็นกึ่งเกมมิ่งแบบนี้เนี่ยนะฮะราคาถูกมากนะครับดูจากวัสดุที่มีแล้วผมบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆลองตัดสินใจกันได้ทั้งระบบการใช้งานที่เอื้อต่อคนที่ชอบเกมมิ่งและเอาใจคนที่ชอบคัสตอมคีย์บอร์ดด้วยคุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับสำหรับ Fantech MagFit 67 ตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับรายละเอียดและช่องทางการติดต่ออยู่ด้านล่างหมดแล้วนะครับพร้อมราคาทุกอย่างผมแปะให้หมดแล้วสั่งซื้อกันได้นะครับจาก Gadget Villa นะฮะสปอนเซอร์สุดฮอตของเรานะครับผมที่นำ Fantech เข้ามาให้เราได้ใช้งานกันอย่าลืมนะครับกด Subscribe ให้ผมด้วยสุดท้ายขอบคุณสำหรับการรับชมครับ